รื่องของสภาพอากาศนะครับคุณผู้ชมยังคงต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าหลายจังหวัดนั้นยังคงได้รับผลกระทบอย่างที่คุณลวิชาบอกไปนะครับโดยเฉพาะเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับขณะเดียวกันบางจังหวัดเองก็ยังคงต้องเผชิญนะครับกับเรื่องของภาวะภัยแล้งอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับพายุฤดูร้อนนะครับพัดถล่มเต็นท์สถานที่จัดงาน144ปีจังหวัดกระบี่ซึ่งจัดงานขึ้นที่สวนสาธารณะธาราเทศบาลเมืองกระบี่ล้มระเนระนาดได้รับความเสียหายกว่า20หลังนะครับก็โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่ต้องเร่งซ่อมแซมเนื่องจากโครงเหล็กหักหลายจุดส่วนที่ลำปางนะครับที่อำเภอเกาะคาและอำเภอศพปราบซึ่งเป็นอำเภอทางตอนใต้ของจังหวัดก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงแล้วก็พัดเอาต้นไม้ที่อยู่ริมถนนและร่องกลางถนนพหลโยธินสายลำปางตากทั้งขาเข้าและขาออกโค่นลงกว่า20ต้นส่งผลต่อการจราจรบนถนนสายนี้นะครับซึ่งใช้ได้ในช่องจราจรแคบๆแล้วก็ในถนนบางจุดอย่างเขตบ้านหาดปู่ได้นะฮะที่อำเภอเกาะคาก็มีต้นไม้ใหญ่หักโค่นปิดถนนเข้าออกนะฮะค่ะส่วนที่บอกว่าปภ.เตือนเฝ้าระวังว่ามีกี่จังหวัดที่ได้รับผลกระทบแล้วเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ทางด้านของคุณชัดชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเล่าไล่เรียงให้ฟังกับผู้สื่อข่าวนะคะบอกว่าตั้งแต่วันที่1เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนไปแล้วถึง49จังหวัดด้วยกัน310อำเภอ720ตำบล 1,768 หมู่บ้านแบ่งแยกเป็นรายภาคนะคะภาคเหนือประสบพายุฤดูร้อนไป15จังหวัดได้แก่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนน่านลำพูนลำปางพะเยาแพร่ตากอุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกเพชรบูรณ์และพิจิตรค่ะส่วนภาคกลางอีก14จังหวัดนะคะได้แก่จังหวัดอุทัยธานีนครสวรรค์ลพบุรีอ่างทองสิงห์บุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามนครนายกประจวบคีรีขันธ์รวมถึงกรุงเทพมหานครและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีก18จังหวัดนะคะได้แก่จังหวัดกาฬสินธุ์มุกดาหารชัยภูมิมหาสารคาม101นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีหนองคายสกลนครนครพนมบึงกาฬอุดรธานีเลยหนองบัวลำพูและจังหวัดขอนแก่นค่ะส่วนภาคตะวันออกอีก2จังหวัดได้แก่ฉะเชิงเทราและสระแก้วมีบ้านเรือนเสียหาย 21,380 หลังคาเรือนโรงเรียนอีก2แห่งวัด5แห่งสถานที่ราชการอีก3แห่งรวมถึงมีผู้บาดเจ็บ10รายและเสียชีวิต9รายด้วยนะคะและจากการตรวจสอบสภาพอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าในช่วงจนถึงวันนี้และวันที่ 7-8 พฤษภาคมบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆมีลมกระโชกแรงและก็มีลูกเห็บตกบางแห่งด้วยก็มีการประสานไปยังจังหวัดและศูนย์ปภ.เขตสาธารณภัยในพื้นที่เสี่ยงจัดเจ้าหน้าที่และมิสเตอร์เตือนภัยเฝ้าระวังสถานการณ์ระวังภัย24ชั่วโมงและประชาชนให้ติดตามข่าวสารด้วยค่ะส่วนที่อำนาจเจริญนะครับก็ยังต้องเจอกับเรื่องของภัยแล้งครับนอกจากพายุฤดูร้อนแล้วช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีฝนตกจากการเกิดพายุร้อนนะครับเมื่อดูปริมาณน้ำที่ไหลเข้าอ่างเก็บน้ำหลักของจังหวัดทั้ง2แห่งก็เพิ่มขึ้นมาเพียงน้อยนิดเท่านั้นเรียกว่าที่อำนาจเจริญถือว่าเป็นช่วงที่แล้งหนักที่สุดในรอบ51ปีตั้งแต่มีจังหวัดอำนาจเจริญขึ้นมาส่วนที่พะเยาครับเจ้าหน้าที่ต้องผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำในเขตอำเภอเมืองพะเยาลงสู่กว้านพะเยาอีก2ล้านลูกบาศก์เมตรเป็นครั้งที่2แล้วเพื่อจะแก้วิกฤตภัยแล้งเนื่องจากขณะนี้น้ำในกว้านพะเยาเหลือเพียง9ล้าน4แสนลูกบาศก์เมตรเท่านั้นซึ่งการผันน้ำครั้งนี้นอกจากจะเป็นการช่วยรักษาระบบนิเวศแล้วยังนำไปผลิตน้ำประปาแจกจ่ายให้กับประชาชนด้วยส่วนที่พิจิตรครับอากาศร้อนและแล้งจัดก็ทำให้ทั้งผู้ที่เลี้ยงวัวแล้วก็ควายนะครับต้องนำฝูงสัตว์ไปแช่น้ำในคลองเพื่อคลายร้อนไม่ให้สัตว์เครียดชาวบ้านบอกว่าปีนี้แล้งรุนแรงกว่าทุกปีที่ผ่านมาถ้าหาก2สัปดาห์ข้างหน้าไม่มีฝนตกลงมาอาหารก็จะหมดลงครับ